กินข้าวครับกินข้าวเช้าครับข้าวเช้าไม่รู้กี่โมงแล้วนะครับเนี่ยก็ตื่นมาไม่ได้ไปขายไส้กรอกครับเราก็ตื่นมาตั้งแต่ตี 3แล้วนะไปไม่ได้ฝนตกก็จะออกไปซื้อของฝนตกไม่รู้พายุเข้าไม่รู้กี่วันนะครับเนี่ยพอดีครับวันนี้ได้เก็บบ้านถูบ้านหน่อยเน่าเกินหลายวันครับไม่ค่อยมีเวลาเก็บค้าขายครับมีกระชาร์จไฟเตรียมไว้ครับฝนก็ตกไม่หยุดเลยครับเนี่ยโอ้โหข้างนอกตกเหลือเกินนี่ครับมากินข้าวน้ำกันนะครับมีใส่กรอกผักไข่เจียวเหลืองเหลืองฉ่ำๆครับพริกน้ำปลาตบท้ายด้วยขนุนครับของหวานครับขนุนโอเคครับมาด้วยครับแซ่บๆ